วิด -19 จะหายไปหรือไม่มันมีหลายปัจจัยแต่ต้องบอกว่าจะอยู่กับเราไปอีกสักพักหนึ่งแม้ว่าจะมีวัคซีนแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะหายไปเลยพักหนึ่งขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับในเรื่องของการควบคุมป้องกันโรคแล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพของวัคซีนนั่นแหละครับผลที่เขาประกาศต้องบอกว่าเป็นผลเบื้องต้นไม่ใช่ผลการวิเคราะห์ที่จะบอกประสิทธิผลที่แท้จริงแต่เป็นการดูแนวโน้มมีการวิจัยไปได้สัก2 เดือนก็เอาข้อมูลเบื้องต้นมาดูกันก่อนแล้วก็เรื่องวัคซีนก็เป็นเรื่องที่อยู่ในเป้าความสนใจนักวิทยาศาสตร์ค้นพบข้อมูลอะไรใหม่ๆเนี่ยก็มักจะรีบบอกกันถ้าวัคซีนประสิทธิผล 100% ก็ต้องฉีดให้กับประชากรประมาณ 60-70% ของประชากรทั้งโลกงั้นถ้าวัคซีนต้องใช้คนหนึ่ง2 โดสแล้วก็ประชากรประมาณสัก 7,000 ล้านคน7749ก็คือ 4,900 ล้านคนประมาณสัก 9,000 กว่าล้านโดสครับเกือบ 10,000 ล้านโดสครับที่เราจะต้องหาวัคซีนมาณเวลานี้จะผลิตให้ได้ 10,000 ล้านโดสภายใน1 ปีแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยคือ 50% เนี่ยเป็นเฉพาะของปี 64 คือปี 2021 เนี่ยนะครับแล้วเราก็คาดประมาณตามโอกาสของการประสบความสำเร็จแล้วก็ดูในเรื่องของความสามารถในการบริหารจัดการในการฉีดวัคซีนการกระจายออกไปโดยคำนึงถึงจำนวนวัคซีนที่เมื่อมาแล้วเนี่ยเราจะต้องไม่ทำให้เกิดการสูญเสียเช่นฉีดไม่ทันกลายเป็นวัคซีนหมดอายุอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันมีปัจจัยประกอบกันแล้วก็50% ไม่ใช่ว่าเราจะหยุดแค่ 50% ครับแต่ 50% เพื่อเราจะดูซิว่าเราจะบริหารจัดการได้ในช่วงของ1 ปีข้างหน้าคือประมาณปี 2064 เนี่ยจะฉีดได้สักเท่าไหร่แล้วปีถัดไปเนี่ยเราก็หวังว่าวัคซีนจำนวนมากมันจะปรากฏขึ้นมันจะมีแล้วเราจะจัดหาได้ง่ายขึ้นกว่าในช่วงเวลานี้เพราะช่วงเวลานี้ความต้องการสูงมากการจัดหาในช่วงนี้ต้องใช้วิธีการจองล่วงหน้าเมื่อต้องจองล่วงหน้าก็ต้องจ่ายเงินล่วงหน้าซื้อฟิวเจอร์กันเลยทีเดียวครับจ่ายคือต้องจ่ายวันนี้ด้วยนะครับจ่ายณวันที่เรายังไม่รู้ว่ามีวัคซีนหรือเปล่าสมมติว่าเราจองกับบริษัท A เนี่ย20 ล้านโดสจำนวนราคาเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายเป็นสัดส่วนเช่นถ้าเขาเรียก 50% ล่วงหน้า 50% ต้องจ่ายเข้าไปเลยได้ผลไม่ได้ผลยังไม่รู้เลยนะยังไม่รู้เลยแล้วถ้าไม่ได้ผลไอ้ที่ 50% จ่ายไปเนี่ยก็ไม่ได้คืนนะไม่รีฟันด้วยครับไม่ได้คืนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเสี่ยงณเวลานี้ตลาดวัคซีนเนี่ยเรามีความต้องการในเรื่องของวัตถุดิบสูงมากแม้ลำพังแค่ขวดบรรจุวัคซีนเนี่ยนะครับตอนนี้ราคาเพิ่มขึ้นเนี่ยเกือบเท่าตัวเพราะว่าต้องนึกถึงว่าต้องใช้ขวดบรรจุวัคซีนเนี่ยเป็นหลายพันล้านขวดเลยนะครับแต่ความต้องการทางด้านโควิดวัคซีนเนี่ยทำให้ทั้งวัตถุดิบวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวัคซีนเนี่ยเพิ่มราคาขึ้นไปจำเป็นต้องมีการจองล่วงหน้าในบรรดาพวกวัตถุดิบด้วยณเวลานี้แม้ว่าเขากำลังรอผลการทดสอบวัคซีนเนี่ยเขาจำเป็นต้องไปจองพวกวัตถุดิบพวกวัสดุอุปกรณ์ต่างๆมาเพื่อเตรียมการผลิตเพราะเขารู้ว่าแม้เขาผลิตช้าไปเพียงแค่เดือนเดียวเนี่ยความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยมูลค่ามันสูงกว่าวัตถุดิบที่เขาจะต้องเสี่ยงในการจัดซื้อล่วงหน้าสต็อกไว้ประเทศที่อยากจะจองวัคซีนเนี่ยก็จำเป็นต้องไปแชร์ความเสี่ยงด้วยไปร่วมที่จะจัดหาในพวกบรรดาวัตถุดิบอะไรเบื้องต้นรวมทั้งในเรื่องของการวิจัยพัฒนาด้วยนะครับณเวลานี้ที่เราเห็นมาว่าเขาทดสอบในคน 40,000 คน 50,000 คนเนี่ยมูลค่าในการวิจัยพัฒนาเป็นหลายพันล้าน US ดอลลาร์นะครับวัคซีนถ้ามีจำนวนน้อยเนี่ยมันจะแพงเมื่อแพงมันก็จะไปอยู่ตามประเทศที่มีกำลังทั้งทางด้านการเงินกับทางด้านการเมืองการต่อรองณเวลานี้นะครับมีการออกข่าวกันเนี่ยก็มีการจองวัคซีนไปจำนวนมากอยู่แล้วซึ่งเราก็เห็นข่าวอยู่แล้วครับประชากรเขาประมาณแค่400 ล้านคนเนี่ยเขาก็จองไปแล้ว800 ล้านโดสหรือว่าแม้กระทั่งจองเป็น 1,000 ล้านโดสก็ตามคือจองเผื่อขาดเผื่อเหลือไว้ด้วยเผื่อว่าบางที่เนี่ยไม่ประสบผลสำเร็จงั้นตอนนี้มีคำสั่งการจองวัคซีนล่วงหน้าเนี่ยทั้งโลกเนี่ยมากกว่า 6,000 ล้านโดสทั้งเป็นเรื่องของการจองแบบรวมประเทศกลุ่มประเทศ EU หรือจองเป็นประเทศเดียวๆไม่ว่าจะเป็นมหาอำนาจต่างๆสหรัฐอังกฤษจีนญี่ปุ่นทุกที่นะครับแม้กระทั่งอินโดนีเซียยังมีคำสั่งจองวัคซีนล่วงหน้าเลยครับสมมุติว่าถ้าประเทศไทยเราบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเขาก็ได้เพราะเราควบคุมโรคได้ดีถ้างั้นคือต้องตั้งใจรอร่วมกันนะเราอยู่ในสภาพแบบเนี่ยเว้นระยะห่างใส่หน้ากากปิดประเทศกาดไม่ตกการไม่ตกไปเรื่อยๆก็กั้นลมหายใจไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับก็ต้องอึดต้องสู้นะแต่ทีนี้ถ้าเราอยากจะได้รับวัคซีนให้เราได้รับในเวลาใกล้เคียงกับประเทศอื่นเราก็จำเป็นต้องจอง
เรื่องของการวิจัยพัฒนาวัคซีนนะครับในประเทศไทยเราเนี่ยตอนนี้อยากจะให้มองไปข้างหน้าที่มันไกลไปกว่าโควิด -19 อยากให้รู้สึกว่าพวกเราได้เรียนรู้กับเหตุการณ์นี้แล้วก็รู้ว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาสร้างความเข้มแข็งทางด้านงานวิจัยพัฒนาวัคซีนของประเทศนะครับเพื่อให้เราสามารถจะพึ่งพาตัวเองได้หรือแม้กระทั่งจะเป็นที่พึ่งพาของคนอื่นเขาได้ด้วยแต่ก่อนจะเป็นที่พึ่งพาของคนอื่นเราก็ต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้ก่อนแล้วเรามีศักยภาพมันถูกพิสูจน์ว่าวันนี้เรามีศักยภาพอยู่เพียงแต่เราไม่ได้พร้อมเท่ากับคนอื่นเขาเท่านั้นเองเราไม่พร้อมเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์โรงงานผลิตวัคซีนของเราเนี่ยมันไม่ได้ถูกลงทุนมาไว้ก่อนนะครับแล้วก็เรื่องของการสร้างคนด้วยนั้นจำเป็นอย่างยิ่งนะครับต้องใช้โอกาสนี้ในการที่เราจะกลับมาในเรื่องมองในเรื่องการลงทุนเพื่อสร้างพื้นฐานการพัฒนาวัคซีนของประเทศทั้งในเรื่องของคนศักยภาพเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็การสนับสนุนต่างๆครับครับผม